big butts คำเตือนวิดีโอนี้มีเนื้อหาการสปอย Far Cry 5 หากคุณยังไม่ได้เล่นเกมนี้กรุณากดออกไปจากวิดีโอนี้ให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ Far Cry 5 หรือคุณจะเรียกว่าไกลตะโกน5ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับผมเป็นเกมที่เราได้เล่นเป็นจ่าเฉยจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาถูกส่งมาเพื่อทำการจับกลุ่มผู้นำลัทธิสติแตกพร้อมสมาชิกของเขาในขณะที่พยายามเอาตัวรอดจากสัตว์ป่าในหุบเขาลำเนาไพรและแอบนอนตีปุงสบายใจเฉิบอยู่ในรัฐมอนทานาDamn Oh my goodness Whoever designed this terrain this environment kudos to you my good sir See, look at this you can actually photograph this right now and it actually look good ทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นมาจากการที่มีหลวงพ่อคนหนึ่งชื่อโจเซฟซีดและกลุ่มผู้ติดตามในลัทธิของเขาได้ทำการเข้ายึดเมืองแห่งหนึ่งในมอนทานาชื่อเมืองโฮปคาวตี้นะครับผมโอ้โหและหนทางเดียวที่จ่าเฉยอย่างเราจะช่วยผู้คนในมอนทานาได้นั้นก็ต้องเริ่มมาจากการสังหารพี่น้องทั้ง3คนของโจเซฟซีดและการกระทืบผู้คนคนไหนก็ตามที่จับปืนขึ้นมายิงในนามของโปรเจกต์อีเดนสเกตหรือในนามของ Peggies Fucking Peggiesซึ่งการจะก่อปฏิวัติกับกลุ่มนี้นั้นทำได้หลากหลายรูปแบบตั้งแต่ช่วยเหลือไพร่ที่ตกทุกข์ได้ยากทำลายข้าวของผู้ Peggies หรือเข้ายึดฐานปฏิบัติการของเขาจนกระทั่งไปถึงการทำเควสเดินในเรื่องซึ่งทั้งหมดทำไปเพื่อการสร้างกำลังต่อต้านด้วยการปลุกขวัญกำลังใจให้แก่ผู้คนหรือสั้นง่ายๆก็คือโวกเวกโวยวายทำลายทรัพย์สินกระตือ Peggies ไปเรื่อยๆจนพี่น้อง4ที่คุมพื้นที่รำคาญมากขึ้นจนส่งคนมาลักพาตัวเราไปเดินพลอตต่อแล้วเราก็แหกคุกออกมาตะกอความรำคาญต่อไปเรื่อยๆจนกลายเป็นยอดคนมหาบาปที่ใครในเมืองนี้ก็นับถือสักการะคารวะร้อยจอกนั่นเอง Why am I still dying? Oh, hang on. I knew he did. What is this whole... Okay, game. Don't mind me here, lady. I'm just standing here bleeding out. Cheers for that. Hope Oh, no, sir. No. I'm the deputy here. Are you alright, sir? Sir, they're all gone. You've been rescued by an explosive. You're alright, man. Oh my god. Are you okay? Are you seeing this? Oh, okay, he's fine now. You are a lifesaver, man. Of course. Now I got another life that needs saving, please. และพูดถึงพื้นที่ของเมืองโฮปเกมนี้ก็ได้แบ่งออกเป็น4ส่วนแยกให้4พี่น้องของครอบครัว4ได้คุมพื้นที่เอาไว้นะครับผมตรงกลางคือที่พำนักของหลวงพ่อธรรมัส หลวงพ่อโจเซฟที่เราเข้าถึงไม่ได้จนกว่าเราจะเก็บ3พี่น้องคนอื่นให้ครบนะครับผมทางเหนือเป็นทหารเก่าผ่านศึกครูฝึกเจคขอบคุมเรื่องการฝึกประชาชนหน้าใสให้กลายเป็นทหารเพกกี้นั่นเองทางตอนออกเป็นน้องเฟดราชินีแห่งภาพหลอนคอยยึดปศุสัตว์และฟาร์มเปลี่ยนให้เป็นทุ่งหญ้าดอกและยาบลิตซ์ที่ทำให้คนเป็นสัตว์ป่าทั่วมอนทานาเมาแอติดยาตัวนี้จนเสียคนเสียสติไปนะครับผมและทางตะวันตกเป็นของปัจจรนะครับผมเฝ้าดูแลเรื่องการจัดการทรัพยากรและมาร์เก็ตติ้งให้คนเข้าร่วมแก๊งเพกกี้ผ่านการทรมานและการสารภาพบาปแถวริมตลิ่งนะครับผมแทนการลอยกระทงณวันเพ็ญเดือน12นะครับ This one's not clean. Wait, what do you mean by wait, John? What are you doing? John. Okay, John. It's okay. Don't do this again, man. No. ซึ่งใน3ส่วนนี้ผมตัดสินใจเริ่มกับป่าจรก่อนนะครับผมด้วยเหตุผลง่ายๆที่ว่าหน้าป่าแกดูกวนบาทาที่สุดในหมู่พี่น้องนี้แล้วแหละและดันได้โตเพื่อร่วมงานหญิงคนเราไปก่อนนะครับผมทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องช่วยเธอก่อนนะครับผมเอาง่ายๆกับผมหมู่คนที่เป็นเพศแม่กับเพศผู้ด้วยกันนะ Whoa, Hudson. Oh. Calm down. Friendly. Hudson, stop. Hudson. Don't. No, I'm your friend. No. Don't. Calm down, okay? Oh god I didn't think you'd come back. I always come back for you, okay? โดยรวมแล้วป๋าคนนี้มีหน้าที่ในการสรรหากำลังคนและบริหารทรัพยากรให้แก่หลวงพ่อนะครับผมโดยป๋าแกเล่นทำตั้งแต่โฆษณาออกทีวีวิทยุยันลักพาตัวชาวบ้านมาสารภาพบาปจนกว่าจะยอมเข้าตี้เพกกี้ด้วยกันนะครับผม We are gathered here to bear witness. Are devoted. We are gathered here to bear To witness. those willing to atone for their sins. To those willing to atone for their sins. Will you, Nick Rye, place your hand upon the word of Joseph? Will you, Nick Rye? Fuck that. No.
I ain't never given in to that psychopath. It's the power of yes! The power to take away your sins! โอเคคุณฟังผมดีๆนะถึงแม้ปัจจรแกอาจจะเป็นคนที่ซาดิสและไร้เหตุผลมากที่สุดใน3พี่น้องเพราะพี่แกชอบเล่นสักหนังคนเต็มไปด้วยบาปทั้ง7จับคนกดน้ำแล้วทรมานหรือฆ่าคนทุกคนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดเขาแต่ส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าคาแรคเตอร์แบบป๋าแกเนี่ยน่าสงสารที่สุดแล้วล่ะไม่ใช่ว่าเพราะป๋าแกเชือดง่ายที่สุดใน3พี่น้องนะแต่เป็นเพราะแกมีวัยเด็กที่อนาถาที่สุดจนโตมาเป็นแบบนี้ตั้งหากละฮะแหม่ป๋าไม่น่าเลย My parents were the first ones to teach me about the power of yes. One night they took me into the kitchen and they threw me on the ground and I experienced pain after pain after pain after pain. Something broke free inside. I wasn't scared, I was clear. I looked up at them. I started to laugh. All I could say was, yes. พี่น้องคนต่อมาที่ผมออกล่าหลังจากผมฆ่าจอห์นไปคือเฟธนะครับผมและตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาในถิ่นของเธอผมให้คุณผู้ชมได้คำเดียวและคำเดียวจริงๆครับ Drugs. Oh, what is this place? Wait, hang on. What is that? What is that? Oh, what? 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 No, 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 no. What is going on? No, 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 don't eat me. Don't eat me. What? No, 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 back off. No, no. Captain? The path to Eden Captain. is clear to those Captain. who have faith. Can you hear me? Captain? No, don't put a smiley face on him. It does not suit him. No, don't jump. You have so much to live for. No. ยาเสพติดที่กระจายไปทั่วมอนทานาในขณะนี้นั้นเราเรียกมันว่า Bliss นะครับผมและเฟธนั้นเป็นผู้ผลิตเพียงเจ้าเดียวที่อาศัยอยู่ในย่านนี้และผลลัพธ์ของมันก็ช่างเป็นอะไรที่สนุกสนานและมึนงงในเวลาเดียวกันนะครับผม Hello, Peaches. I Can see I- you searching, but you look lost. When I was younger, I spent years searching. I was a rat and I was always chasing the same wedge of rancid cheese. Father was the first person. Why is there two sources of audio? Excuse me. Judge me based on what they say. It doesn't take. It doesn't devour. What? It's a world that gives, What the fuck? that loves. และนอกจากเธอจะใช้บลิสทำให้เราเห็นภาพหลอนระดับแย่อะไรต่างๆรอบตัวไม่ออกแล้วหรือทำให้ผู้หมวดเราหักหลังเราแบบไม่เคยเดียวหลังแล้วดูเหมือนเธอจะใช้มันเพื่อสร้างทหารขาดสติกลุ่มหนึ่งที่เธอเชื่อว่าแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับผมชื่อของทหารกลุ่มนี้ชื่อว่าแองเจิลนะครับหรือแปลไทยคือนางฟ้านะครับผมแต่แน่ใจเหรือว่าแกร่งที่สุดในปัตตภีเฟธ Crazy people chasing out of me, mama. Baseball bat, protect me! Protect me from crazy person. Okay, thanks, bat. Wait, whose video? What? Oh, now I'm quite sure. Now I'm quite certain that you're trying to replicate the John Wick scene. Oh my goodness. Okay, now I'm done with you. Just take some sting, man. Here you go. There, here you go. Here you go. Here's some fiber, you bitch. และหลังจากที่ผมทำการเจือนวอเตอร์ไวท์ของฟาร์ไคร์5ได้สำเร็จแล้วนะครับผมก็ตัดสินใจปีนภูเขาไปหาครูฝึกแห่งภูเขามอนทาน่านามว่าเจคอบนะครับผมซึ่งพี่แกแทนที่จะทรมานเราหรือสั่งเราไปวิดพื้น100 ครั้งหรือกอดคอสกอตจัมป์50 ทีพี่แกเล่นส่งเราไปวิ่งฝึกยิงปืนใน SASQ House นะครับผมทำให้ผมนึกถึงเกมเก่าอย่าง Call of Duty ภาค 4เลยทีเดียวละ ตอนนี้ผมมีความเชื่อว่าถ้าผมเล่นเลเวลนี้ไปอีกสักพักหนึ่งสักพักไอ้แกสจาก Call of Duty Modern Warfare 4จะโผล่มาแล้วบอกว่า Noise your fruit killing skills are remarkable
แล้วถ้าคุณสงสัยว่าเจคอบนั้นเป็นคนยังไงในหมู่3พี่น้องนี้คุณก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับคุณเคยเห็นทหารเก่าหรือทหารที่เพิ่งปลดประจำการจากสงครามมาแล้วมาเบ่งหรือโวยวายใส่คนอื่นเหมือนตัวเองแข็งแกร่งแล้วก็ออกไปทำร้ายคนอื่นทั้งที่จริงแล้วก็แค่เป็นคนเสียสติแล้วก็ไม่สามารถปรับตัวเองให้กลับเข้ามาสู่สังคมระดับประชาชนได้ นั่นแหละครับเจคอบ And I looked at Miller and I could tell we were as good as dead. And I accepted that. And in that acceptance came clarity. You see, I wasn't just looking at Miller. I was looking at an opportunity. It wasn't something I wanted. It was something that I had to do. It was my test. You're alone. And you're weak. And we know what happens to the weak. I call the herd. It's what I do. I'll be outside waiting for you. I should have stopped shooting. Fuck. Crisis. It doesn't matter what we build or achieve. We will always find a way to break it down. Babylon, Rome, empires rise, empires fall. America, we're no different. We think we're indestructible. World War II, war on terror. We survived it, but it only brought us closer to the edge. And this is where we are, right here, on schedule, just waiting for someone to push us. And oh boy, if you pushed us. แล้วสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าเกิดสงสัยขึ้นมาอยากถามผมว่าบัดดี้คนไหนในฟาร์คายที่ผมรู้สึกอยากจะพามาจนภายในบนฮาน่าด้วยกันมากที่สุดนะครับผมเอาเป็นว่าผมขอตอบแบบเป็นกลางที่สุดแล้วกันนะครับผมว่าคุณจะพาใครมาก็ได้ครับที่ไม่ใช่ประชาชนในรัฐนั้น ตัวละครบัดดี้ทุกคนในเกมนี้มีเสน่ห์ความสามารถและลักษณะนิสัยที่เป็นตัวของตัวเองทั้งหมดครับผมทั้งไดอะล็อกที่พูดคุยกันหากันละกันเหมือนคนรู้จักคุยกันจริงๆในรัฐนั้นความสามารถในการทำลายล้างการตามหาศัตรูและการออกล่าของตัวละครหลายๆคนที่มีประโยชน์กับเราเสมอและตัวละครบางคนก็มีเควสและประวัติส่วนตัวและสตอรี่ที่น่าค้นหามากอีกด้วยดังนั้นอยากให้ใครมาช่วยตัดสินใจเลยครับผมลองเลือกเข้ามาทัวร์ด้วยกันแล้วตัดสินใจเอาเองเลย Thank you. I can't stop petting him. Donkeys are my weakness, guys. Adelaide Drubman, pleased to make your acquaintance. Pleased to meet you too. Appreciate all your help getting my Marina back, but honey, I got a problem. Those Peggy shitbirds stole my ship. She's the nimblest goddamn helicopter this side of Montana, and I'll be goddamn if those fucktards are gonna take her from me. My divorce fair and square. I don't even care what she's saying. Sir, stop it! You're making me laughing too hard. The yoga guy. Oh my god. What now? God damn! You... Oh, I just Okay. remembered step 3. We take them from the road just like my granddad did in World War II with all them foreign prostitutes. Every morsel from your See mouth that is a watchtower? little bonbon. Let's go fuck shit up. Hey, Mom. How you doing? Oh, quick question. You never loved me or Daddy, did you? Oh, God, not this again. Yeah, Mama, again. I keep asking, but you don't never tell me. The can't fly anything in the background, and the signal sucks. Oh, okay. I guess you don't want to have a heart-to-heart in earshot of the deputy, huh, Mom? Oh, I understand. และสำหรับภาคนี้การตะลุยทำภารกิจหรือการทำไซด์เควสในภาคนี้ก็จะมีคุณภาพมากกว่าภาคก่อนๆในการเติมแต่งสีสันผ่านตัวละครนะครับผม Go. Give me your hand. Our little girl has decided it's time. No. Uh-oh. It's not due for Oh, another God. week. How can you hurt me? We gotta get into the car. Okay, the deputy. Oh god. Deputy, you're driving. Okay. Go! Oh, God. Oh god. The baby is here. Nick, you're gonna be a father. Papa and Mama Nick. Try. Drive!
yes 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 ภาคนี้ปรับจากการปีนทาวเวอร์แล้วค่อยปลดเควสกลายเป็นการไปเดินผ่านมาแล้วก็เจอเควสเหมือน Skyrim และ Fallout นะครับผมซึ่งทำให้เราอินกับเกมมากขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วหากวันไหนคุณเกิดเริ่มเบื่อกับการไล่ยิงไล่ตื้อเพกกี้ไม่ต้องห่วงครับผมเมืองทาน่านี่เป็นรัฐที่แบบมีกิจกรรมให้คุณทำเยอะมากนะครับผมทั้งการตกปลาปีนเขาล่าสัตว์ขับ ATV กีฬาเอ็กซ์ตรีมบินร่อนไปทั่วเมืองแร็กอื่นๆอีกมากมายรับรองครับสนุกเหมือนไปพักตากอากาศในภูเขาแน่นอนนะครับไม่เบื่อกันง่ายๆหรอก I can see the whole county from here man Hello how you doing up there Okay time to land down somewhere or maybe continue Yay และสุดท้ายแล้วสำหรับผมนั้น ending ทั้ง2แบบของ Far Cry ภาคนี้ทำให้ผมรู้สึกผิดหวังกับเกมได้พอตัวเลยทีเดียวล่ะนะฮะเพราะว่าทั้ง2 ending เนี่ยไม่ได้ช่วยให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับคาแรคเตอร์ตัวไหนตัวใดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมและในขณะเดียวกันเนื้อเรื่องก็จบในลักษณะที่แบบถ้าทำให้ตัวเอกที่คุณเล่นดูไม่ได้มีบทบาทในการแก้ไขเหตุการณ์ตอนจบเลยนะครับผมและการทำให้คนเขาเรียกว่าไงคนในเมืองก็ยังเหมือนกับเป็นผู้เคราะห์ร้ายเหมือนเดิมทั้งที่แบบเราสู้กันแทบตายนะครับผมสุดท้ายแล้วผมเล่นเจอเกมนี้ไปตั้ง20กว่าชั่วโมงผมก็ต้องกลับมาถามตัวเองนะครับผมเล่นแทบตายเพื่อเอนดิ้งพวกนี้เนี่ยนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเขาเรียกว่าไงถ้าคุณอยากจะรู้แบ็กเอนของเนื้อเรื่องตอนจบนิดนึงก็เอาเป็นว่าพุ่งกันการสปอยให้นิดนึงแล้วกันนะครับผมเอนดิ้งนึงเนี่ยเป็นแบบลักษณะที่ว่า But why would you do that? Why would you do any of that? และอีกอันนึงก็ที่ผมได้เนี่ยซึ่งเป็นอันที่ผมได้อันแรกเนี่ยก็เป็นแบบว่า I don't want to set the world on fire โอเคถึงอย่างน้อยเอนดิ้งจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็มันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมเพลย์หลักในภาคนี้ไม่สนุกหรือไม่มันเลยแต่อย่างใดนะครับผมไม่ว่ายังไงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วผมยังรู้สึกว่าผมยังอยากแนะนำเกมนี้ให้แก่เกมเมอร์ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนเบสภาคของฟาคายภาคเก่าๆหรือหน้าใหม่ที่อยากจะมาทำความรู้จักกับซีรีส์ฟาคายก็ให้ลองเล่นดูได้อยู่ดีนะครับ We will stand against them together come on A lot of good people died but everyone here all of us we're alive because of you and I'm damn proud of youโดยสรุปแล้ว Far Cry 5 คือเกมที่ทำให้เราได้เล่นเป็นยอดมนุษย์จ่าเฉยที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชนแห่งรัฐมอนทานาจากการกดขี่ของสมาชิกลัทธิวันสิ้นโลกผ่านเกมเพลย์ที่แสนสนุกสนานเต็มไปด้วยเสียงปืนเสียงระเบิดและการผจญภัยเคียงข้างคู่หูที่รักที่ผมคนนี้จะไม่มีวันลืมเลยทีเดียวละครับผม Not every problem is solved with a bullet, you know. ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมแล้วก็ขออภัยแฟนๆทุกคนที่ติดตามช anel นี้ด้วยนะครับผมที่วิดีโอนี้ดีเลย์มาเกือบเดือนเลยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆแต่ผมก็อยากตัดต่อให้คุณได้ดีที่สุดนะครับผมที่ผมจะทำได้นะครับเจอกันครั้งหน้านะครับผมในวันที่ผมหนัก130โลแล้วก็ไม่สามารถลุกออกจากเตียงได้ด้วยตัวเองต่อไปนะครับผมเจอกันวันสิ้นโลกบายบาย